วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับใบขับขี่หากเราลืมใบขับขี่หรือว่าไม่ได้พกให้ไปโหลด แอปพลิเคชัน DLT QR License ไว้นะคะตามรูปแบบด้านต้นเมื่อเราโหลดมาแล้วให้เราใส่เลขบัตรประชาชนนะคะของเราเสร็จแล้วใส่อีเมลเพื่อที่จะรับรหัส OTP ยืนยันอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เหมือนกันที่ลงไว้ครั้งแรกแล้วระบบจะส่งไปที่อีเมลของเราที่เราลงไว้เพื่อจะไปรับรหัสให้เรากลับไปที่อีเมลที่เราลงทะเบียนไว้เปิดอีเมลของเราขึ้นมาซึ่งทางแอปพลิเคชันจะส่งเลขมาแล้วนะคะเปิดขึ้นมาแล้วจำเลข6หลักเมื่อเราจำได้แล้วให้กลับไปที่แอปพลิเคชันเดิมกรอกรายละเอียดลงไป6หลักแล้วหลังจากนั้นเขาจะให้เราตั้งพาสเวิร์ด6หลักให้เราตั้งให้เราจำได้นะคะเมื่อเราคีย์ไปแล้วให้เราคอนเฟิร์มอีกครั้งหนึ่งกดรหัสซ้ำอีกครั้งแล้วเราก็จะเข้าระบบได้แล้วเขาก็จะบอกให้เราใส่รหัสเพื่อเข้าระบบนะคะเมื่อเราเข้ามาถึงให้เราเพิ่มใบอนุญาตที่เรามีอยู่ใครมี QR code ให้สแกนด้านหลังหากใครไม่มีให้ใช้เลขบัตรประชาชนก็จะออกมารูปแบบนี้รบกวนกดติดตามด้วยนะคะ